วันนี้ขอนำเสนอตอนตำนานเก้าอี้ผีสิงเก้าอี้ของบัสบีหรือเก้าอี้มรณะเป็นเก้าอี้ไม้โอ๊กที่ถูกผีสิงซึ่งถูกสาปโดยโทมัสบัสบีฆาตกรก่อนที่เขาจะถูกประหารด้วยการแขวนคอในปีค.ศ. 1702 ในรัฐนอร์ทยอร์กเชียร์ประเทศอังกฤษในหมู่บ้านเล็กๆห่างไกลจากผู้คนในเมืองมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเก้าอี้แห่งความตายเมื่อมองแวบแรกเก้าอี้ไม้โอ๊กจะดูธรรมดาและไม่เป็นอันตรายอย่างไรก็ตามใครจะไปคิดว่าเก้าอี้ที่จัดแสดงตรงมุมพิพิธภัณฑ์ที่มีตำแหน่งห้อยอยู่นั้นลอยไม่แตะพื้นถูกเจ้าของคำสาปแช่งไว้เมื่อ300 ปีที่ผ่านมาดังนั้นผู้เข้าชมจึงไม่สามารถนั่งบนเก้าอี้มรณะตัวนี้เรื่องราวตำนานของเก้าอี้ตัวนี้อาจทำให้คุณขนหัวลุกก็เป็นได้ในปี 1702 เขาได้สังหารพ่อตาและคู่หูของเขาอย่างโหดเหี้ยมในอาชญากรรมที่ทั้งสองก่อขึ้นเรื่องราวของเขากลายเป็นความเชื่อของชาวนอร์ทยอร์กเชียร์เมื่อมีคนนั่งเก้าอี้ตัวโปรดของเขาคนคนนั้นจะประสบอุบัติเหตุฆ่าตัวตายหรือแม้แต่เสียชีวิตด้วยโรคร้ายแหล่งข่าวหลายแห่งกล่าวว่าเมื่อพวกเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ที่ต้องคำสาปพวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบของบัสบีก่อนที่เขาจะถูกประหารชีวิตโดยพูดว่าขอให้ความตายมาถึงใครก็ตามที่กล้านั่งเก้าอี้ของฉันตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ 1600 ชายในท้องถิ่นชื่อแดเนียล ออตตี้ได้ก่ออาชญากรรมหลายอย่างเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวบางส่วนคือการขโมยเครื่องประดับสกุลเงินปลอมทั่วเมืองเดเนียลมีลูกสาวคนหนึ่งที่เขารักมากชื่ออลิซาเบธ ออตตี้ครั้งหนึ่งอลิซาเบธตกหลุมรักและแต่งงานกับชายในท้องถิ่นชื่อโทมัสบัสบีซึ่งเป็นผู้ร่วมก่ออาชญากรรมที่พ่อของเธอก่อด้วยหลังจากร่วมกันปลอมแปลงสกุลเงินแดเนียลและบัสบีประสบความไม่ลงรอยกันเกี่ยวกับการปันส่วนแบ่งส่งผลให้เกิดการทะเลาะโต้เถียงเมื่อตกลงกันไม่ได้วันรุ่งขึ้นตอนกลางคืนแดเนียลไปเยี่ยมโรงแรมที่โทมัสบัสบีและอลิซาเบธอาศัยอยู่หลายแหล่งกล่าวว่าแดเนียลไปที่นั่นเพื่อพาลูกสาวของเขาอลิซาเบธกลับบ้านอีกแหล่งหนึ่งกล่าวว่าแดเนียลเพียงต้องการมาเยี่ยมเท่านั้นใครจะคิดว่าแดเนียลมาถึงบ้านของบัสบีจะกลายเป็นวันสุดท้ายที่แดเนียลไปเยี่ยมลูกสาวบัสบีเพิ่งกลับจากปาร์ตี้กับเพื่อนๆเห็นแดเนียลพ่อตาของเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวโปรดด้วยอารมณ์ที่ยังคงพุ่งสูงบวกกับอาการมึนเมาบัสบีอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความโกรธที่สุมอยู่ภายในทำให้เขาเข้าต่อสู้กับแดเนียลส่วนอลิซาเบธซึ่งในเวลานั้นไม่มีแรงพอที่จะเข้าไปห้ามทำได้เพียงแค่อยู่เงียบๆและเฝ้าดูทั้งสองต่อสู้กันแดเนียลซึ่งในตอนนั้นเพิ่งรู้ว่าบัสบีเมาก็ยุติการชกอย่างกระทันหันแล้วขอตัวกลับบ้านส่วนบัสบีซึ่งยังอยู่ในอาการมึนเมารู้สึกโกรธยิ่งขึ้นเมื่อรู้ว่าแดเนียลจะกลับบ้านเขาจึงตัดสินใจตามแดเนียลกลับไปที่บ้านของเขาเมื่อเขาตามมาถึงบ้านของพ่อตาเขาเข้าโจมตีด้วยค้อนที่เขาถืออยู่และตีเขาที่ศีรษะจนพ่อตานอนหมดสติไปด้วยเลือดทั่วร่างกายเมื่อแดเนียลถูกพบว่าเสียชีวิตบัสบีกลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญและเขาถูกพิจารณาคดีในข้อหาฆาตกรรมช่วงเวลาก่อนถูกประหารชีวิต
บัสบีได้ขอเวลากล่าวคำอธิษฐานสุดท้ายของเขาไปที่โรงแรมของเขาเยี่ยมชมเก้าอี้ที่เขาชอบมากและสาปแช่งใครก็ตามที่นั่งบนเก้าอี้ตัวนั้นจะต้องตายอย่างสยดสยองเจ้าของโรงแรมที่บัสบีและภรรยาอาศัยอยู่ใช้เรื่องราวของบัสบีเพื่อดึงดูดลูกค้าในทันทีเขาเก็บเก้าอี้ตัวนี้และย้ายเข้าไปในห้องเพื่อเชิญลูกค้าที่สงสัยจะได้เข้าชมเกี่ยวกับเรื่องราวของบัสบีโทมัสบัสบีถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอข้างโรงแรมที่เขาพักอยู่ในที่สุดสถานที่ของโรงแรมก็เปลี่ยนชื่อเป็น Busby Stoop Inn โดยใช้ชื่อโทมัสบัสบีตามความนิยมของโรงแรมเก้าอี้มันถูกสาปจริงหรือตามคำให้การของผู้ที่อยู่อาศัยทุกคนที่นั่งบนเก้าอี้ของบัสบีจะต้องตายในไม่ช้าทหารจำนวนมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ของบัสบีไม่ได้กลับมาอย่างปลอดภัยชาวบ้านสันนิษฐานว่าพวกเขาได้รับคำสาปจากเก้าอี้ของบัสบีเรื่องราวของผู้คนที่เสียชีวิตหลังจากนั่งเก้าอี้ตัวนี้มีมากมายและรายละเอียดการเสียชีวิตของพวกเขาก็แตกต่างกันไปคนกวาดกล่องไฟในปีพ.ศ. 2437หลังจากดื่มที่บาร์ของโรงแรมแล้วตัดสินใจนั่งเก้าอี้ของบัสบีเขาถูกพบเป็นศพในวันรุ่งขึ้นแขวนคอจากเสาหน้าโรงแรมการตายของเขาถือว่าเป็นการพยายามฆ่าตัวตายเพราะเขารู้สึกหดหู่ใจมีชาวบ้านเพียงไม่กี่คนที่พูดถึงการตายของเขาด้วยคำสาปของบัสบีที่ยังคงมีผลอยู่และหลังจากนั้นพนักงานฝึกหัดที่บัสบีสตูปอินได้ท้าทายเพื่อนร่วมงานของเขาให้นั่งบนเก้าอี้ต้องสาปเพื่อนของเขารับคำท้าและนั่งลงบนเก้าอี้ในตอนบ่ายเขาถูกพบเป็นศพไม่ไกลจากโรงแรมเนื่องจากอุบัติเหตุลึกลับเหตุการณ์เดียวกันยังมาจากนักบินหนุ่ม2 คนที่ใช้เวลาทั้งคืนนั่งพักผ่อนคุยกันในตอนแรกพวกเขาลังเลที่จะใช้เก้าอี้ของบัสบีเป็นที่นั่งเพราะพวกเขาหมดหวังและอยากลองกับคำสาปของบัสบีทั้งคู่จึงลงเอยด้วยการสลับกันนั่งและต่อมาพบว่าพวกเขาทั้งคู่เสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์ระหว่างเดินทางกลับจากฐานทัพอากาศในปี 1970 โทนี่ เอิร์นชอว์เจ้าของโรงแรมที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นรู้สึกหวาดกลัวกับความตายด้วยคำสาปของโทมัสบัสบีในที่สุดเขาก็ย้ายเก้าอี้ไปที่ชั้นใต้ดินเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้คนนั่งบนเก้าอี้คำสาปอย่างไรก็ตามยังมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นพนักงานขับรถส่งสินค้าที่ส่งสินค้าไปยังชั้นใต้ดินของโรงแรมคนขับรถคนนี้ไม่รู้เรื่องคำสาปที่นั่งบัสบีเขาจึงนั่งลงบนเก้าอี้ของบัสบีหลังจากรู้สึกสบายตัวและผ่อนคลายเขาก็เดินทางต่อแต่กลับมาเสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์ในเวลาไม่ถึง 2-3 ชั่วโมงต่อมาโทนี่ เอิร์นชอว์ตัดสินใจบริจาคเก้าอี้ต้องสาปให้กับพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นและขอให้นำไปวางในที่ที่คนไม่สามารถนั่งได้พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่ได้รับที่นั่งของบัสบีคือพิพิธภัณฑ์เติร์กซึ่งตั้งอยู่ในอาคารที่ค่อนข้างโบราณพิพิธภัณฑ์เอาเก้าอี้มาวางไว้ในท่าแขวนเพื่อไม่ให้คนอื่นนั่งได้ทั้งยังติดป้ายเรื่องราวของเก้าอี้บัสบีและเรื่องราวของเหยื่อที่ต้องเสียชีวิตเพราะนั่งเก้าอี้ต้องสาปนี้และยังโพสต์เตือนว่าอย่าแตะต้องเก้าอี้ตัวนี้เพื่อรักษาความปลอดภัยของตัวเอง
เก้าอี้ตัวนี้ได้รับการวิจัยโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเฟอร์นิเจอร์ดร.อดัม โบเวตเขาสรุปว่าเก้าอี้บัสบีในพิพิธภัณฑ์ถูกสร้างขึ้นราวปี 1840 หรือ 138 ปี หลังจากโทมัส บัสบีถูกประหารชีวิตโดยยิงจากโครงสร้างไม้ที่ใช้แม้ว่าเก้าอี้ที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์จะไม่ใช่เก้าอี้ตัวเดิมที่ถูกสาปโดยโทมัส บัสบีแต่เรื่องราวของเก้าอี้ตัวนี้ได้กลายเป็นประเด็นกังวลของสาธารณชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์แห่งความลึกลับและอาถรรพ์ผู้เข้าชมดูเหมือนจะไม่มีใครกล้าที่จะนั่งบนเก้าอี้ที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เพราะพวกเขากลัวว่าคำสาปของโทมัส บัสบีจะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาหนึ่งในคำถามที่ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้คือเก้าอี้ต้องสาปของบัสบีตัวจริงอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้จนถึงตอนนี้ครับเพื่อนๆเรื่องราวในวันนี้หลอนกันไหมยังไงอยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยถ้าชื่นชอบวิดีโอของเราฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับและถ้าใครมีเรื่องเล่าประสบการณ์หลอนๆน่ากลัวสามารถส่งมาให้ผมได้ที่อินบ็อกซ์แฟนเพจเรื่องเล่าโลกวิญญาณทางเรามีของที่ระลึกมอบให้สำหรับเรื่องของเพื่อนๆที่ได้รับคัดเลือกมาทำคลิปด้วยครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าราตรีสวัสดิ์